ประมาณ70 โมงครับบินลงให้หน้าแซวหมุนปืนกองมั่วเลยปะปรับล้าไหมไก่แห้งมือล็อกไปนะโอ้โหลงเสีย80 เมตรครับผมโอ้โห